หม้อครับมาเป็นหม้ออันนี้หมดหม้อแล้วครับเก็บเองโอเคผมวันนี้อยู่ช่อง F เองอีกเช่นเคยครับผมนี่เรามาทำหมูย่างครับผมลาบน้ำตกกันนี่มีหมูนี่1.5 กิโลครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันทำยังไงไปเดี๋ยวเรามาทำการย่างหมูครับนี่เราก็น้ำยาใกล้จะสุกแล้วได้แค่3 ชิ้นไงเราต้องเหลือกันเยอะเดี๋ยวก็รอย่างไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จนะครับรอครับนี่เราก็ทำการย่างหมูแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวย่างเสร็จเราก็จะไปยำกันเดี๋ยวรอก่อนดูหมูเป็นไงพี่สันหมูนะครับหมูอุ้ยร้อน
เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนี่ไงยำน้ำตกของเรานะครับผมแล้วเราก็จะมากินกันนะครับผมแล้วชวนเพื่อนๆมากินกันดูไงเพื่อนดูเดี๋ยวให้ดูสีกันเป็นไงดูสีสันเป็นไงเห็นวะกูกันหน่อยดิไม่ละมากกว่าเลยหรอเอากินดิเอาชวนเพื่อนๆมากินกันมาดูมอผมเข้าเลยเฮ้ยเข้านี่เข้ากินเอาดินะต้องแก้มผักนะคนหวานเพื่อนขอสักอันเลยถ้ามีข้าวเหนียวนิดหน่อยเยี่ยมไงยอดคนหนูข้าวเลยไหมข้าวอะไรวะในบ้านข้าวด้วยเนี่ยเอามาดิกันอันนี้ตึงยอดอีกอันนี้จัดเข้าไปอร่อยเหมือนกันนะนี่เพื่อนมานะวางครับผมเพื่อนดูครับผมเป็นไงมาเป็นหม้อครับมาเป็นหม้ออันนี้หมดหม้อแล้วครับจานเนี่ยจานดีเลยเราพวกเราใช้กินกะละมังข้าวร้อนนะเพื่อนดูปลาเราตกในทางครับมาตัวมาที่ข้าวนี่ติ๋งเช้านะอากาศอุ่นๆเนี่ยผมเข้าเลยคู่ใหม่แล้วไม่เข้ากันไปแบบเขาเลยแซ่บเลยชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะดูคลิปเก่าๆด้วยกดคลิปนี้ดีสุดละจะเอาหอมดูเอาฟิ้งมันเป็นยังบอกนะไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่เห็นนะเสร็จแล้ววะถ้าตุ่มนะตุ่มไปตุ่มดูมีพริกงอนสับนะเต็มรุ่นนะอร่อยแบบโชเล่เลยอร่อยนะโชเล่เลยนะ
เอาเปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยมานะดูเพื่อนนะหมูไก่ไก่ครับจุดเป็นปลาจุดแบบฝัก เพื่อนทำนะ นี่ครับมีหม้อหมดหม้อย ามทีมงานเรานั่งกินข้าวกันด้วยนะคือแบบข้าวเช้าเลยเราทำกันตอนเช้าแบบอากาศดีๆแบบบ้านใครหนาวกันบ้างเพื่อนๆโอ้ยนี่หนาวนะแล้วก็นัวนี่ครับมีหม้อหมดหม้อครับผมข้าวอ่ะผู้ชายกดมันก็หนีกูเก่ง